ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กนะครับไอด้าครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับเนี่ยครับเดินทางมาถึงแล้วครับสภาพสมบูรณ์ดีนะครับนี่ครับเตรียมรื้อเพื่อทำระบบลมนะครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ